สวัสดีครัสวัสดีคบรับยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเรา Channel Fanboy จ้าเย่เย่กับคลิปนี้รีแคปของไปรักด้วยแมวเรียง EP 4ไหนยิ่งไงสินะยิ่งไงไหนๆก็ชื่อสิเรื่องว่าเปรักแล้วเนาะเปหน่อยเนาะ ติ้งดอง ขอเปหน่อยขอขอเปหน่อย ฉันก็นึกว่าอะไรเออเราก็ต้องเราจะได้แบบเราก็ต้องขายของบ้างสิขายถูกต้อของงขายของเราก็ต้องเแวะขายของสักออแป๊บหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเข้าราวอย่างนี้อืมเนอะเราจะได้เผื่อเราแบบไปมีแมวมีเมิร์มาเลี้ยงบ้างอะไรบ้าถูงกอาหารฉันของอยากไปเจอ แมวมีพี่หมอจะเป็นทาสบ้างอุ้ยพี่หมอแมวจะไปโรงพยาบาลสัตว์ชีวาเหรอ อืมอยากเป็นแมวละสิอยากอยากเป็นกงเป็นยูเหรอเจ้าของแมวอยากเป็นเจ้าของแมวก็ไปหาแมอยากวเลี้ยงสิเป็นลิงอยากเป็นลิงอยากเป็นลิงอ๋อผู้ชายแย่งเจ๊จุกอืก็เป็นลิงไปก่อมนตอนเนี้ย โอ้ลุงทำลายอยาก ความฝันสุดอยากให้พี่หมอชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละพี่หมอปอมพี่หมอปอมไงอยากให้พี่หมในอปอเรื่องอ่ะมชูสชื่อในเรื่องเขาชื่อเป็นสัตว์กันหมดไงอัเออนนู้นอันนี้อันนั้นไทเกอก็จะเป็นหมาร์อันนี้ก็ลิเนอะงอันนู้นก็เปอมออไงอ่ะแล้วลิงเป็นคืออะไรอ่ะลิงมันก็สัตว์ชนิดหนึ่งป่ะแมวเหรลิงไงอไม่รู้ก็แม่เขาเรียกแมวแมวลิงลิงอยู่แล้วไงคนอ๋อละแมวกันเพราะในเรื่องอ่ะคนอ่ะชื่อสัตว์หมดเลยแต่สัตว์อ่ะชื่อคนหมดเลยคนเห็นปะล่ะถูก เจนนี่บ้างล่ะกงจุยูดนี้กับกงยูอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นชื่อเป็นคนหมดเลยไง คำตอบชอกงยูช่างบนะทำลายจิตใจเจนนี่เหลือเกิน แต่ฉันชอบเสียงป้ากงยูมากเลยอ่ะมาเออซะหล่อหล่อแบบพระเอกมาเกาหลีกอ่ะเลยอ่ะ แล้ววันนี้เขาคีปแบบเหมือนเป็นซีรีส์เกาหลีตลอดเลยนะโอ้โหมีถอดเสื้อแบบอบอุ่นเนี่ยอะไรอย่างงี้โอปป้าฉันชอบมากเลยเจ้าป้าโอปป้าเหมือนตกหลุมรักเลยไม่แต่จริงๆเอาจริงๆชอบวันนี้ชอบซีนนี้มากซีนอะไรกลิ่นอ่ะอ๋อชอบคืออืมมันจะมารอดจนจบอะเออมันจะมาเราอะก็พอเดาได้เนาะเพราะว่าเขาจะอืต้องมีมแต่ว่าจำว่ารู้ว่าเปลี่ยนมันต้องปั้นกลิ่นอะไรอย่างซีเงี้ย มันต้องปั้นซีนมาให้สักหนึ่งซีนแหละอืเอมอเอแต่มันอปั้นตอนไฟดับแบบปูมาตั้งแต่ตอนต้นอีพีว่าเฮ้ยไฟฟ้าจะดับไปนะอะแต่ไรอย่างเงี้ยการไฟฟ้าเป็นอะไรก่อนมาดับไฟตอนกลางคืนเออจะซ่อมบำรุงก็ซ่อมกลางวันไหมนี่มาซ่อมกลางไฟตกคืนไฟตกอันนี้ฝเฉยๆตกนก็ไม่ตกแป๊บเดียวเออ พอดีว่ามีหมาฉี่ใส่รถเสาไฟฟ้าก็เลยแบบก็เลยไฟวูบไปทีหไฟดับนึ่งเนี่ยเหรอ ปูบใช่ไฟช็อตเลยเหรอ เออนี่จริงๆชอบคืออย่างที่บอกว่าเราอะเดาได้เนาะว่าเขาจะเออต้องจำได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอืมเราอะเซอร์ไพรส์ที่ลิงอะดันรู้ด้วยว่าเลิกสูบบุหรี่แล้วอะอืมไอเรื่องบุหรี่อ่ะไม่คาใจนะเพราะว่าบุหรี่มันกลิ่นมันแรงอยู่แล้วแค่เอคนสูบบุหอรี่ถ้าคนสูบบุหรี่อะยังไงเราก็ได้กลิ่นติดตัวมาคือถ้ามันไม่มีมันไม่แปลกใจแต่อีน้ำหอมเนี่ยอืเอาจมริงๆนะมันอยู่ใกล้ด้วยกันทั้งวันนะมันน่าจะได้กลิ่นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าสำหรับลุงนะเอถ้าอสมมติว่าเออรู้ว่ากลิ่นเปลี่ยนนะ อ่ามันไม่น่าแต่อาจจะไม่ได้อยู่น่าจะต้องใกล้ก้มไปดขนาดมอ่ะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะต้องไม่ได้ก้มไปอยู่ใกล้ดมอ่ะแต่อาจจะใช้น้ำหอมไม่แพฉันงไงสังเกตเห็นนะตอนลิงก์ฉีดลิงก์ไม่ได้ฉีดตรงนี้ใช่ฉีดลิงก์แค่ตรงนี้ฉีดแค่ตรงข้อมือแล้วลินั่นงก์ก็เก็บฉีดกลางคืนหรือเปล่าเอ้าอันนั้นมาตอนกลางวันก่อนออกไปจากบ้านอีกค่ะเอาเหรอ เขาฉีดก็อาจจะแบบจริงเออๆจริงๆแล้วใช้หน้าที่การงานในทางที่ชอบเฉยๆแค่นั้นแหละไม่จจะริงดึงมือมาๆกลิ่นมันก็ดมก็กระไรอยู่จริงกลิ่นมันก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้เจกเพราะว่าเขาไม่ฉีดเลยไงมันก็เป็นกลิ่นโอ้ฟิโลโมนแท้ๆธรรมชาติไงมันก็เปก็ลี่ยนอยู่แล้วได้อยู่ทุกวันเอก็ได้ออะไรอย่างนี้ ไม่แต่ว่าบุหรี่อ่ะสมมุติถ้าคนไม่ได้แบบใส่ใจอ่ะก็จะไม่สนใจไงจะใส่มีกลิ่นค่ะก็ไม่มีถ้าคนไม่กลิ่นเนี่ยชอบอะจูบถ้าคนไม่ชอบจะมียืนอยู่เป็นกิโลฉันยังได้กิน
ไม่แต่มัเอาจนจะเป็นประริงเด็นจริงๆคือเรื่องไอ้นี้มากกว่าที่จังหวะคือมันถ้าสูบมาแล้วกลิ่นมันติดถูกไหมแต่ๆถ้าเมื่อไหร่ที่หยุดแล้วเสื้อซักใหม่มันจะไม่มีกลิ่นถูกคือถ้าแล้วถึงบอกว่าถ้าคนไปเพิ่งไปคนสูบบุหรี่มายังไงติดตัวมันก็มีกลิ่นอ่ะถูกอืแต่อันเนี้ยฉีดแสดงว่าน้ำหอมดับยังไงก็ไม่หมดยกเว้นว่าเขาเพิ่งไปอาบน้ำซักผ้าแล้วเปลี่ยนมาใหม่เที่เจ๊บอออกกับเขาถอดเสื้อใหม่ก็ไม่เลิกบุหรี่ มีกลิ่นเแต่อันเนี้ยออดูแล้วเหมือนเขายังไม่ได้สูบมาเลยทั้งวันไงกลิ่นมันก็เลยใช่ไม่ติดตัวมา หมดแต่ไปวิ่งอยู่ไง หรือไม่ก็ตอนวิ่งอ่ะกลิ่นบุหรี่หายหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหงื่อแทนล้างเป็นเกลี้ยงกลิ่นเหงื่อแทนอย่างเงี้ยจริงกลิ่นบุหบางทีรี่อะจุกคนมันไวนะถ้าคนไม่ชอบอะยังไงมันก็อืมไวจมูกไวมากถูกนี่ประสบฉัการนก็ไม่ชณ์ส่วนตัวอบนะฉันก็ไม่ชอบนะแต่ฉันก็ไม่ได้อืมไม่หรอกคือไม่ได้บางแล้สนใจวแต่คก็เลยนบางคนเซไม่ได้กินนซิทีฟบางคนเซนซิทีฟหรือไม่เซนซิทีฟแค่นั้นแหละอืมอืมเออนั่นแหละวันนี้ก็เลยได้สารภาพรักกันไปแล้วเขาได้แมแค่วเหรอสารภาพว่าเขาชอบค่ะเออเขายังไม่ได้สารภาพรักก็นี่แหละถือว่าสารภาพรักได้ไหมแค่ชอบค่ะรักก็คือรักค่ะถูกอันนี้คือชอบไงฉันอยากจะจีบคุณอะไรอย่างนี้ อืมก็เลยชวนไปเดทนี้เออก็เลยชวนไปเดทไงถ้าเดทไปเดทมาแล้วอ้าวจริงๆแล้วฉันไม่ได้ชอบจริงนี่ว่าก็รีก็จบไปไปก็บายบายอะไรอย่างงี้ไงเอออันเนี้ยคือเขาชอบแล้วเขาก็ลองทดลองว่าเราลองไปเดทกันดูไหมว่าไอสิ่งที่ฉันรู้สึกเนี่ยฉันรักคุณหรือเปล่ายายลิงก็ชอบเขาแล้วถูกไหมยายลิงมีความเฟลิร์ตติ้งแต่มันด้วยลึกๆด้วยลึกๆก็คือลุ้นว่าชอบหรือไม่ชอบแต่แบบถามว่าก็มีความใส่ใจมีความสนใจลุงว่าลิงก์อะมันเหมือนแมวนั่นแหละเออคือมันรู้สึกว่าคนเนี้ยมันน่าเข้าใกล้อ่ะ เหมือนแมวเวลามันเจอคนแล้วมันชอบไปคอไปเคลียร์อย่างเงี้ยมันรู้สึกแล้วมันรู้สึกชอบกับคนนี้คนเนี้ยเข้าใกล้ได้เข้าใกล้ได้ฉันก็ชอบคอชอบเคลียร์ฉันชอบเล่นกับคนนี้ฉันนู่นอันเนี้ยน่าจะเป็นประมาณเดียวกันแต่เหมือนอาจจะยังไม่เจนถึงขนาดนี่เหรอเจนนี่ว่าหนูชอบพี่นะคะพี่กงยูอาจเอออาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ตอนเนี้ยคือความรู้สึกว่าฉันชอบคนเนี้ยฉันฉันอันนี้เขาเรีอยากอยู่ใกล้ยกว่าเห็นคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยฉันอยู่ใกล้คนปุ๊บนี้แล้วมีคสปาร์กจวามสุขอยปั๊อะไรอย่างเงี้ย บเลยจ้ะเอออะไรอย่างเนี้ประมาณอออย่างนั้นในความรู้สึกลุงนะที่ลุงดูมาอืมที่ลุงดูอือ่ะมว่ามันมีความรู้สึกอย่างนั้นนะอยู่กับคนนี้แล้วมีความสุขสบายใจอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ตัวเขาเองก็สังเกตพฤติกรรมในไทเกอร์ไงเว่าเอ้ยออชอบกูหรือเปล่าวะอะไรเอย่างเงี้ยออประมาณอย่างนั้นคือคือจริแบบว่านั่งงๆเราสวยอ่ะนั่งสวยอยู่อ่ะนั่งสวยอยู่ดีๆแล้วมีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ยก็จำได้ตั้งแต่แกล้งหลับแล้วไงอืมเอทำเป็นไม่แน่อใจดีอย่างนั้นแหละถ้าเยอะลีลาจริง จริงๆเรารู้อยู่แล้เดี๋ยววเดี๋ยวถ้าเกิดมีบุคคลที่สามเข้ามาอีกข้างหนึ่งตัวเองจะร้อนเป็นไฟเดี๋ยวก่อนเหมือนเรื่องนั้นนะที่บอกว่าอะไรนะ move on ไวมากอ่ะอ๋อเอออ่ะก็ถูกแล้วไงก็มูออนก็น้องจบแล้วก็มิกอ่ะจบแล้วเออน้องมิกจบแล้วอันนี้ก็เดินต่อเกิดแบบว่าเผื่ออันนี้ลิงเล่นตัวเยอะๆแล้วไทเกอร์ move on ไวปุ๊บไปเลยนะ อ๋เอ ออก็คือแค่ออกประตูไปก็คือ move on แล้วเงี้ย เ วันแล้วออเจอคนใหม่แล้ว แล้วก็ไม่กลับมาแล้วด้วยนะ ไม่กลับไปแล้วไปเลยจ้ะ เออไม่คือเอาคืออันนี้ก็มีอันเนี้ยเราซีนที่น่ารักหลายอันเราเห็นคือเขาเรียกอะไรนะเราชอบการเล่นของเขาตังที่สุดในสามโลกการทำหน้าจริงแบ๊วกรุบนั้นแล้วแบบมันน่ารักชิบหายแล้วตาใสแป๊ะแบบ ใช่แล้วมันจะมีจังหวะที่ลุงตอนที่ไทเกอร์จะพูดไม่พูดอะนางก็จะแบบเออมีอาการแบบจังหวะความแมวคือนางหมอมาเล่นเป็นแมเวมากเเลยออออนางมีอืมกฎจังหคือได้แบบวะความแมวอ่ะถ้าให้แมวสิงร่างนางแล้วเล่นนั้นก็เหมือนนะเอาจริงคือใช่มันมีความคือแมวมันดูแล้วมันมีความหยิ่งเนาะมันไม่งอใครอ่ะเชิดมันเชิดแมวนะมันไม่เหมือนหมาไงเนาะถ้าหมามันจะอืมันจะมมางอเจ้าของมันจะมานู่นมานี่แต่แมวนี่ไม่อ่ะเจ้าของกูต้องง้อสินั่งคะกูนั่งเชิดอย่างเดียวถ้ากูอยากเล่นเดี๋ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวกูเดินไปเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยฉันสวยอะไรอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทาสจงเอ้ยรับทราบไว้ซึ่งวันนี้ก็มีนะที่มีคนจะถ่ายรูปอะ
แล้วนางก็ว่าอุ้ยไม่ได้แต่งมาเลยเนี่ย สวย ถ้ารู้อย่างนี้เดี๋ยวแต่งหน้ามาใช่ป่ะนางพูดแต่งหน้าหรือแต่งตัวอะไรสักอย่างเมื่อกี้สรุปแล้วเขาจะถ่ายกับแมว จบค่ะ เออ ช็อตสุดการไฟฟ้ามาเอง อืมตอนถ่ายรูปก็เหมือนกันเห็นะไทเกอร์ถ่ายให้อะไรอย่างงี้นางก็จะแบบชอบจริตอะอย่างที่บอกก็ต่างคือคุณก็ไม่ต้องอเลิอกจริศตค่ะตอนพูดอ่ะโอ้โหมีแบใช่บหรอคันฉันสวยเหมือนกันค่ะบอกไปเซ่ฉันอยากต้องมี เป็นลิง เอา เป็นเป็นลิงไปก่อน เป็นลิงจะหรือเป็นลิงพูดคำอื่นแล้วค่ะเอานะเมื่อกี้ดีๆค่ะ เมื่อกี้จะพูดคำอื่นแล้วนะ ลืมไปเมื่อกี้มันออกอากาศไม่ได้ ฉันอยากมีคนมาถ่ายรูปกับฉันแล้วก็แบบว่าเอียงถ่ายอย่างนี้นี่อืมอยากมีรูปคู่อยากมีรูปคู่อะไรแบบนั้น วันนี้ก็มีซีนที่น่ารักหลายซีนอืมที่เข้าคู่กันอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนที่อยู่ในสวนสาธารณะยในการที่สะกดรอยติดตามอะไรแบบนี้ไม่รู้อะไรเลยเงี้ยเนาะว่าสะกดเห็นแต่ไกลเลย ไม่ใช่ไม่เห็นเลยไม่รู้เลยว่าสะกดรอยแต่มีในทุกๆรูปที่เซลฟี่เลยเก่งมากค่ะ ยอมจริงๆค่ะกลัวเขาไม่รู้ใช่ไหมคะว่ามาจริงแต่อีพีนี้มีความรู้สึกนะว่าภาพมันไม่เหมือนอีพีย้อนก่อนนะเหมือนอีถ้าอย่างอีพีแรกมันจะติดเหลืองๆหน่อยไหมอีพีนี้มันอันนี้จะดูแบบอันนี้ธรสดรมชาติกว่าเป็นธรรมชาติขึ้นมันไม่ได้ไม่ก็เลยทำให้ได้เหมือนเราดูแล้วกับไม่ได้ยสอมอ่ะบายตาอืมมันเหมือนสบายตาไปดูแล้วแบบเพลินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือสีถ้าเทียบสีเปลี่ยน สีเปลี่ยนอืแบบมเขาเรียกอะไรมันไม่ค่อยติดเหลืองอย่างที่บอกกันแหละแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของสีมันธรรมชาติมากขึ้นมันอาจอืมจะเป็นเพราะ outdoor เยอะด้วยแหละส่วนหนึ่งเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ที่เราดูผ่านมา2-3 EPมันอยู่ในร้านซะอย่างเดียวเลยไงอืมอืมก็จริงร้านบ้านร้านห้องบ้านข้างบนข้างล่างวนอยู่อย่างนี้ไงมันก็อาจจะต้องใช้ไอ้ไฟส่องเพื่อจะให้มันได้แสงเท่าที่อยากจะได้มันเลยอาจจะติดเหลืองหน่อย แต่รอบอืนี้พอ อืม outdoor เริ่มไปนู่นไปนี่มันกลับกลายเป็นว่าใดอืมก็ๆสิ่งที่จริงชอบอีกอันจริงสิ่งที่ชอบอีกอันหนึ่งคือบทมันยังไงมีความน่ารักโดยเขาเรียกอะไรอะมันมีความน่ารักขวยๆอะไม่รู้จะบอกว่ายังไงบอกไม่ถูกแต่รู้มันขวยอะเวลาฟังแล้วแบบมันเขินหเนาะวยเขินอ่ะพูดให้เต็มแปลให้เต็มเลย มันเขินเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนช่องก็ยินเป็นอย่างอื่น ขวยค่ะขอไข่ค่ะ เออขวยย่อมาจากขหวยวยเขินเขินอืมคือมันเขินด้วยหนึ่งเคมีของเปิดเข้าตังเนี่ยมันทำให้อืมเขินละหนึ่งอืมแล้วอย่างที่เจคบอกด้วยบทพูดด้วยคำพูดอะไรอย่างเงี้ยมันคือเอางี้คือ first เข้าตังค์ไม่ต้องพูดถึงมันขวยด้วยตัวโต้อืมแต่เกรดเข้าตังค์ทำขวยได้เอาสิ ทั้งที่เขาบอกเราเร็ชัดเจวมากเลยนด้วยนะนะว่าเขาว่าพี่น้อเป็นพี่งน้องเขาเฉลยตัวเราเร็วมากเลยนะว่าเขาไม่ได้เข้ามาจีบอ่ะเออแต่เราอยากให้เป็นแมวขโมยเออพี่พี่เกดนี่คือต้องให้คือพี่เกอ่ะดอะเขามาหล่อไงส่วนเฟิร์สอะเอาจริงๆเฟิร์สอะมันมาแบบแนวเขาเรียกอะไรอะมันไม่ได้หล่อเวอร์อะเฟิร์สอะมันเป็นคนที่ไม่ได้หล่อเวอร์แต่มันเป็นคนมีเสน่ห์อะต้องพูดอืมอย่างนี้อืมมันเป็นคนมีเสน่ห์ คือเวลามันพูดเวลามันเล่นน่ะมันมีเสน่ห์เฟิร์สอะใช่ทำคนมีใช่เสน่ห์แต่ทำไมใช่ต้องใช้เสียง18ตลอดเวลาด้วยไม่เข้าใจก็ทำให้รู้ไงขันหัวว่าคนนี้พิเศษแมวตัวโปรดไงเจกโอ้โหเวลาคุยกันทีนะอืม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 แล้วชอบเสียงแบบตอนที่เมมโทรศัพท์ว่าแมวตัวโปรดอะไรอย่างงี้แล้วใครเป็นคนเอามาให้ดูแมวแมวแมวขโมย ขโมยแมวไม่ใช่แมวขโมยเขาเป็นคนขโมยแมขโมยแมววชาวอ๋อบ้านเป็นคนเออเคยอ๋อเป็นคนขโมยแมขโมยแมวชาวบ้าน
อืขโมยทั้งมขโมยทั้งตึกยัขงอ่ะ โมยแกจะทั้งตึกอยู่แหละแมวทั้งตึกเนี่ยพี่เกณฑ์ เออมีอีกซีนหนึ่งที่ชอบดีไหนคือตอนที่คุยกับฟิลิปตอนคุยกับที่อืมป๋าตอนที่เฟิร์สคุยกับฟิลิปคุยกับเฮ้ยยังไงเล่นดีทั้งคู่เลยอ่ะเล่นดีทั้งคู่เลยอ่ะชอบที่แบบตอนพี่ลิปเล่นน่ะอืมคือคนเป็นพ่อเนาะยังไงเรื่องแบบเนี้ยมันตกใจก่อนอยู่ละเขาไม่ได้อืมแบบโอ้ยไม่เป็นไรนี่ลูกคุณชอบใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ขนบนั้นเนี่ยเออมันยังแบบมาแบบตกใจอึกก่อนแล้วค่อยมาแล้วก็คิดแล้วโปไม่รเซสเออนิดนึงเอาจริงๆตอนเขาพูดแล้วอะยังสังเกตเห็นได้นะว่าเขาก็มีความแบบ เศร้าเล็กๆเราก็เข้าใจได้นะเราเข้าใจได้อืว่ามเออย่างที่เราบออกเลยว่าคนเป็นพ่ออ่ะคือเขาก็อยากให้ลูกไปในขนบปกติของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเมีลูกออมีหลานมีครอบครัวมีอะไรต่อไปในอนาคตอย่างเงี้ยแต่พอเขาฟังตอนแรกที่เขาทวนตัวเองได้ว่าอ้าวลูกเจเหมียวเป็นผู้ชายนี่แล้วนางก็ตกอืใจมไปใช่ป่ะพอลูอืมกถามอืมาปุ๊บมป้าจะห้ามผมเหรออะไรเงี้ย อืมคือพอคำพูดหลังจากนั้นนะเขาเปลี่ยนคำพูดเนาะแกก็เป็นลูกป้ายังไงก็อย่ายอมแพ้แล้วกันคือเราอย่าลุงสังเกตเห็นนะว่ามันก็มีแววตาเศร้าอยู่นะอืมมันมีเลเยอร์ที่ซ้อนอยู่เออเราเห็นในควาใช่มรู้สึกที่สังเกตคืออะมันเห็นว่ามันคือมีแต่ว่าความก็คือคาดหวังจะได้สะใภ้เอออยากอุ้มหลานเราก็พูดกันตามตรงเนาะคนเเป็นพ่อเป็นออแม่ยังไงเขาก็หวังอยากอุ้มหลานจากลูกสืบสตัวเองกุลนั่นนะทั้งนั้นอะไรอือย่างนี้มคือมันมันมันทิ้งพวกนี้ไม่ได้อ่ะมันเขาจะธรรมดา มองข้ามไม่ได้มันมีความหวังของเขาอยู่แล้วเราก็จะไปไปโทษเรื่องพวกนี้ไม่ได้คืออืแต่ว่ามเราชอบในวิธีการเล่นเล่นอืมเป็นหลายเลเยอร์ให้เรารู้สึกได้ว่ามันไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้เป็นโลกสวยทุกอย่างเป็นสีชมพูเป็นทุ่งลาใช่เวนเดอร์หมมันดแต่มันมันคือเรียลเออไลฟ์มัเออนคือชีวิตจริงที่บางทีคือเขาก็ไม่ได้ตั้งรับใช่อืแต่มเราก็ต้องยอมรับว่ารับได้เร็วขนาดนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วใช่คือคเอวามคาดหวังอเขาอะเนาะพ่อแม่เมันมีทุกออคนแหละความคาดหวังอะไรเอในตัวลูกออะไรอย่างเงี้ยถ้าแต่ซีเนี่ยรีส์อินพอลูกพูดขึ้นมาแล้วอ่ะมันต้องตกใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วมันมีใคอืรอมยู่ๆก็ยกเว้นว่าเขารู้มาแล้วหมายถึงว่ายกเว้นว่าเขาเอรู้มาก่อนหน้าอ นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือดูแล้วเขาก็ไม่น่าจะรู้หรอกเขาคิดว่าลูกตัวเอเงยังเป็นเพลย์บอยอออยู่เลยเเปิออดเล้าอืมอืมเปิดอะไรเห็นป่ะไม่ได้คิดว่าลูกจะเปิดคาเฟ่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าซีรีส์มันหลายปีถอยหลังไปสักหลายปีหน่อยนะอืมประโยอืมคพี่ลิฟจะบอกว่าไม่ได้เชื่อดราม่าเชื่อไปแล้วไงเจ็บปะล่ะซีนนั้นน่ะ เออ ใช่เออถูกป่ะเป็นซีนดราม่าแล้วเออแต่พอเขาจะตัดไทม์แก้วไทจากกล้องม์มันเปลี่ยนมรดกของเอออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออคือเรารู้ได้ว่าไทม์ไลน์มันไม่เหมือนแต่ว่าอันนี้มันเป็นการเขาเรียกอะไรการ accept ในความเป็นไปของลูกตัวเองได้เร็วขึ้นเยอะแล้วใช่อืใช่มมันเป็นอืมก็เนาะปี 2026แล้วอะไรอืเงี้ยเนาะมคือเอาตามตรงอย่างที่เราเคยพูดมาตลอดเนาะว่าเรียลไลฟ์มันอาจจะไม่ได้สวยงามแบบในไม่ได้ซีรีส์สวยงามขเนาะนาดนี้บางครอบครัวเนาะมันก็อาจจะยังใชไม่ได้แบบ่ยอมรับได้แบบนี้หรอกอะไรเงี้ยแต่ก็แล้วถือว่าแล้วลองนึกถึงความเป็นในนี้ด้วยสิว่าหนึ่งคือเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับเจ้าพ่ออืมหน้าตาแบกอยู่อีกอ่ะถ้าเรามองในมุมอีกมุมหนึ่งอ่ะที่ใช่ ไม่ใช่มุมโลอืกสวยอมย่างเดียวคืออ่ะสังคมที่มันเมคฟันเรื่องพวกนี้มันยังมีอยู่เราก็ต้องพูดถูกันตามกตรงมันไม่ได้แบบใช่ไหม100%น่ะตอนเอเนี้ยอมันถึงเปิดเยอะ2026แล้มันก็วยังไม่ได้ไม่ได้100%แต่ในอาชีพบางอาชีพเรื่องพวกนี้มันยังไม่มันไม่รีเลเต็ดกันอ่ะมันไม่เกี่ยวใช่กันอ่ะใช่ใช่แล้วมันจะทำให้ภาพที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นึกอืมออกป่ะอืมเออ แต่ก็ถือว่าชอบในมุมใช่นั้นแต่ชอบตอนรีแอคแล้วที่บอกที่เราเห็นรีแอคชั่นของพี่ลิฟในการเนาะเล่นเออคือต่อให้ผิดหวังอะแต่เขาก็ไม่ได้เอาเรื่องที่เขาผิดหวังมาลงที่ลูกอะอืมเออก็ก็ยังซัพก็อย่าให้พอร์ตลูกอยู่ดีเสียชื่อเออนั่นแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ก็อย่าให้เสียชื่อป้าแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเขาเก็คิดในเวออนั้นแทนมองในอีกมองกลับด้านกันอีกทีหนึ่งแทนก็ดีอืก็ถือว่ามบทมันบทมันดีอะมันสอนด้วยไงอืมันมสอนคนที่ดูด้วยอืมเนาะมีอะไรอีกมีไหนอีกก็
อันนี้ก็เหมือนกันมีอาการหนึ่งก็คือพวกแก๊งแมวอืมวันนี้เราจะเห็นซีนที่แมวมีการพูดคุยกันอะอืมคือมันเหมือนกับถ้าเราสังเกตเนาะนักแสดงเรื่องเนี้ยมีไม่กี่ตัวละครนะไม่เยอะเลยนะแต่พอไปรวมแก๊งแมวที่เหมือนกับแมวอะเป็นตัวละครเพิ่มขึ้นด้วยมาแล้วเขาก็มีวงสนทนาของเขาเองมีการอืมปรับทุกข์เห็นที่จิโร่แบบปรับทุกข์กับพี่นั่นพี่นี่กับจอนนี่ยายอะไรอย่างเงี้ยยาเห็นไหม ยเอเอออมันตอนแรกเลยอะตอนที่ยังไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยเราจะมีส่วนตัวนะเลยคิดว่าซีรีส์มันจะทำมายังไงวะเราจะเชื่อได้หรือเปล่าในการที่แมวพูดได้แล้วคนฟังภาษาแมวออกแล้วมันจะยังไงอะไรเงี้ยแต่พอเขาทำมาเป็นแบบเนี้ยมันเลยดูเหมือนแมวก็เป็นตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งมาอีก5 คนอืมซึ่งในอีก5 คนเนี้ยก็เป็นตัวดำเนินเรื่องหลักในแต่ละตอน อืมอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบลุงมาชอบทำดีลุงมาชอบซีนแมวอ่ะซีนหลังนะซีนที่เจนนี่รู้ว่าพี่กงยูจะต้องไปอยู่กับเจ้าของเดิมอ่ะคืออืมในความรู้สึกลุงตรงนั้นนะมันดูเหมือนแมวเขาคุยกันจริงอ่ะมูฟเมนต์ในอืการอืคุยมจริงมมันดูมีแบแล้วบว่าหันเชอะช้าฉันจะต้องไปหาเขาทำไมล่ะในเมื่อนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วไอ้คือตัวใหญ่อะไรนะแมวของลิงอ่ะชื่ออะไรนะเอ้ยแมวของไทเกอร์ชื่ออะไรนะ จิโร่เออจีจิโร่โร่ก็แบบจิโร่ว่าจัดนางอย่างน้อยๆก็ได้พูดออกไปไม่เหมือนกับพี่แล้วนางก็หันมาในจังหวะที่หันมาทางฝั่งเจนนี่พอดีอ่ะคือมันพอดีอ่ะอันเนี้ยเราจะพูดเหมือนเดิมทุกครั้งไปต้องยอมว่าพ่วงกับเก็บฟุตแมเนาะวได้เยอะมากใช่จริงเก็บจังหวะเก่งแล้วก็มาเก็บกมูๆฟเมนต์ของแมวอ่ะมันเหมือนกับการที่แมวตัวนี้กำลังพูดกับตัวนี้มันก็เลยหันมามองแมวตัวนี้แล้วอืมแมวตัวนี้ก็หันหน้าหนีเพราะฉันไม่อยากคุยแล้วอะไรอย่างแล้วเงี้ยในจังหวะที่เจนนี่เศร้าเห็นเพราะเป็นเจนนี่จุ่มอยู่หลบในอ่างตาอ่ะโดยไว้ที่แบบอืเออมแบบได้ยังไงอ่ะไม่แล้วแบบจัมันเหมือนงหวะหลบตาแล้วเออตามันเศร้าแบบ เลยคือแบบได้ยังไงซึ่งจริงๆแล้วเราเห็นไหมล่ะว่าเจนนี่ตอนใส่คือแบบหูฟูฟ่องหน้าน่ารักเชียวแต่พอเวลาเหมือนกับเก็บเศร้าฟุต แล้วเศร้าจริงอ่ะเขาเก็บฟุตแมวมาดีเก็บฟุตแมวมาน่าจะเอแล้วอบางบันดีตรงที่แบบว่าคนที่มาเลือกฟุตที่เอามาใส่ในแต่ละซีนอืน่ะมเป๊ะมันมันก็ดีขึ้นด้วยเอ้ยมันดีด้วยเออคืออืตอนมันตอนที่ดูช่วงสอดคล้องแรกๆอะมันอากับอารมณ์จจะยังไม่ได้เป๊ะขนาดนี้นะลุงถึงบอกว่าลุงชอบซีนหลังอะนะมากเลยเพราะว่ามันเหมือนแมวคุยกันจริงๆอะอืมดีอืมเนี่ยแหละแล้วทุกคนล่ะจ๊ะคิดเห็นกันยังไงสำหรับเรื่องนี้บ้าง เอ EP อนี้บ้างเนาะใช่เนาะเริ่มอยากมีแมวกันหรือยังอืมเริ่มหรืออยากเริ่มอยากพามีหมอแมแมวไปหาวแล้วหมอกันแล้วหหรือยังรือยังหรืออยากไปเป็นแมวของใครก็บ้างหรือยัง ว้าอยากเป็นแมวตัวโปรดของใครหรือยังเอออะไรอย่างเอ้นี้ยเนาะมาพิมพ์เมากันเราได้นะจ๊ะแล้วก็มาใช่พูดคุยแล้วกันเนอะว่าอะไรยังไงชอบจากใช่ไหนก็มาคุยมาบอกเออเราได้มาเล่าให้ฟังอะไรแบบใช่นี้ใช่เนาะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไว้ติดตามกันนะครับว่าEP หน้า EP 5จะมายังไงตรงวันหรือเปล่าฉันน่าจะกลับโตแล้วอืมตรงนั่นแหละสิก็มาดูกันละกันว่าใครจะมาบ้างใครจะอยู่ใครจะไปเนาะอะไรอย่างนี้พี่ปอถูก จะกลับจากฉงชิ่งหรือยัง ฉันลาเลยค่ะวันตรงวันอ่ะฉันไม่อยู่ค่ะ ว้ายล่ะล่วงหน้าเหมือนเจ เจ๊กลาไปส่งชิ่งลวงหน้าเลแทนเหรอ ยชัดเจนบายค่ะ โอเคโอเคโอเคโอยังไงเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเราติดตาม EP หน้านะครับคลิปนี้ EP นี้ไปก่อนละจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีคสวัรัสดีครับบบาบายย